พุทโธธัมโมสังโฆพุทธังธัมมังสังฆังนิสัมมะกรณังสยโยใครคนกันแล้วจึงทำดีกว่าสุขกายสบายจิตนะสุขกายสบายใจธรรมบรรยายพุทโธธัมโมสังโฆนะหมายถึงว่าพุทโธพุทธะธรรมะธัมโมสังโฆสังฆะเนาะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่18เดือนพฤศจิกายน2565วันแรม10ค่ำเดือน12ธรรมะก็เช่นเดิมแต่ความเป็นมาตรฐานของการดำรงชีวิตของเราเนี่ยจะปกติไหมก็ต้องดูอีกทีนะมันเป็นมาตรฐานไหมมันมั่นคงไหมอะไรลักษณะถ้าเราไม่นั่นวันจะสัมผัสกับธรรมะยากนะเกิดสติเกิดปัญญาโดยวิธีการวิธีคิดบางทีเราไม่ได้ เราไม่ดูแลตัวเองไงไม่ดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตแต่เวลาถึงเขาวิกฤตขึ้นมาแล้วก็เอาแล้วทีนี้ก็มันว่าไปทีก็ไปอยู่ในห้อง ICU เลยเป็นต้นมันถ้าพูดถึงตามหลักมันก็รับอะไรไม่ได้แล้วเวลาสบายใจไม่ได้ศึกษาธรรมะเวลามีความสุขเราก็ไม่ได้ศึกษาธรรมะขณะที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะแล้วเราจะเข้าใจธรรมะได้ยังไงก็เป็นเรื่องยากแล้วทีนี้เป็นเรื่องยากขอให้มันลงตัวนะหลวงพ่อว่าขอให้มันลงตัวตรงไหนก็ลงตัวตรงที่ว่าปรับก็ว่าปรับเปลี่ยนความคิดพฤติกรรมการกระทำไปในทางที่มันดีอย่างนี้ก็ถือว่าเข้าใจแล้วแหละเข้าใจเรื่องของชีวิตของตัวเองนะถ้าเข้าใจเรื่องชีวิตของตัวเองก็เข้าใจเรื่องของธรรมะนั่นเองเพราะว่าธรรมะมันก็เกิดขึ้นตรงนี้เลยเนาะธรรมะเกิดขึ้นตรงนี้เกิดขึ้นยังไงก็มันมีธรรมะอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วไงมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วแต่เราไม่ได้เก็บมาคิดนะอย่างง่ายๆแล้วทุกข์ในการเกิดทุกข์ในการดำรงชีวิตทุกข์เพราะหิวทุกข์เพราะความทะยานอยากทุกข์เพราะตัณหาความทะยานอยากอวิชชาครอบงำอวิชชาอุปทานอย่างนี้เป็นต้นเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของเราเข้าใจว่าตาเนี่ยก็เป็นของเราหูก็เป็นของเราปากฟันจมูกก็เป็นของเราแต่จริงๆเนี่ยมันประกอบกันอยู่ถ้ามันแยกกันอยู่ได้ยุ่งเลยนะแยกเป็นชิ้นส่วนเหมือนกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ถ้าแยกไปชิ้นส่วนแล้วมันขับเคลื่อนไปได้ไหมไม่ได้ถ้าแยกกันธาตุขันธ์ของเราก็เหมือนกันถ้าเป็นยานพาหนะในสิ่งที่ขับเคลื่อนได้ก็ต้องมีน้ำมันเชื้อเพลิงต้องหล่อเลี้ยงหลายสิ่งหลายอย่างองค์ประกอบมันทั้งหลายอย่างเลยไม่ใช่เรื่องเดียวนะเหมือนกับเวลาเรา ทำกับข้าวเย็นกับข้าวนี้ตอนไหนก็ช่างเรามีวัตถุดิบอย่างเดียว เราต้องมีองค์ประกอบทั้งเยอะแยะไปหมดดูเหมือนมันยุ่งเหมือนกันนะเมื่อก่อนต้องมีฟืนต้องมีไฟต้องมีทุกวันนี้ก็ต้องก๊าซแล้วเนาะก๊าซหุงต้มอะไรต่างๆองค์ประกอบนับแล้วไม่ธรรมดานะเราจะแกงทั้งหม้อแกงหนึ่งลองดูเดี๋ยวเราจะแกงมีแต่หม้อแกงได้ไหมไม่ใช่เลย
องค์ประกอบในชีวิตก็เช่นกันขณะที่มันยังไม่แตกแยกกันยังไม่แยกกันก็ดูดีอยู่นะดูดีอยู่มันรวมกันอยู่ไงตอนนี้มันรวมกันอยู่ธาตุขันธ์ก็ดีอะไรก็ดีมันรวมกันอยู่มีปากมีหูมีจมูกมีรวมกันอยู่ในส่วนบนนะไปมามันเสื่อมเหมือนกับที่หลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟังก็ว่าเราจะต้มยำตำแกงเราจะปิ้งจะย่างเลยนะท่านมันต้องตั้งเยอะแยะต้องหลายสิ่งหลายอย่างบางทีก็ไปซื้อที่ตลาดบางทีก็จะหามาได้ก็จะได้วัตถุดิบมาอย่างนี้เป็นต้นถ้าคิดอย่างนี้คิดอีกมุมหนึ่งก็มีความสุขนะมีความสุขด้วยการกระทำเหมือนกับหลวงพ่อทำงานนี่เป็นต้นหลวงพ่อย่อมจะมีความสุขด้วยการทำงานใช่ไหมถ้าทั้งทำไปเรื่อยทุกไปด้วยมีภาระกิจอะไรสิ่งหลายอย่างชีวิตหลวงพ่อเราชีวิตนักจัดรายการชีวิตผู้ประกาศข่าวชีวิตในห้องส่งไม่ใช่ธรรมดานะเตรียมพร้อมเกือบทุกเรื่องเลยบางทีเราลืมไปนะเมื่อก่อนหลวงพ่อฟังเหมือนกับเสียงสวรรค์เราชอบนักจัดรายการคนนี้โฆษกคนนี้ก็จะเข้าห้องส่งได้อย่างลุกขึ้นมาง่ายๆชีวิตของแต่ละคนลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมาพักผ่อนต้องมาล้างหน้าล้างตาไม่ใช่หน้าบูดหน้าเบี้ยวมาออกหน้าจออย่างนี้เป็นต้นแล้วล้างแล้วล้างอีกอยู่นั่นเนี่ยล้างขี้หูขี้ตาขี้ปากขี้ฟันในลักษณะก็จะเป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้หลายสิ่งหลายอย่างกองทุกข์มันเป็นกองทุกข์ในสังขารมันเป็นกองทุกข์เป็นกองทุกข์รวมอยู่อย่างนี้แหละรวมอย่างนี้แหละถ้ามันรวมอยู่ก็ยังพอดูอยู่นะแต่ถ้ามันแตกแยกเมื่อไหร่โอ้โหยุ่งเลยถ้ามันแยกกันเมื่อไหร่ธาตุก็แยกตรงนี้แยกตรงนั้นแยกโอ้ยง่ายๆไม่น่าจะมีความสุขเลยไม่มีความสุขเลยธาตุขันธ์แตกแยกอะไรแตกแยกอย่างนี้เป็นต้นองค์ประกอบไม่รู้เมื่อก่อนเนี่ยต้มยำตำแกงก็คิดไม่ออกนะเฮ้ยทำไมต้องอยากก๋วยเตี๋ยวต้องใส่ทำไมต้องใส่น้ำตาลทำไมต้องมีถั่วต้องมีโน่นมีนี่ตั้งเยอะแยะไปหมดก็ความคิดนั่นแหละจริงๆถ้ามีเส้นมันนะมีน้ำปลากินได้มันก็กินได้ก็กินได้ทานได้เหมือนกันน้ำก็เหมือนกันหลายรสหลายชาติแต่สิ่งที่ตามมาทีนี้ถ้วยกระถ้วยแก้วนะโอ้ยทำไมเนาะเกินบ้านเกินเมืองไปหมดที่นี่เมื่อก่อนทำไมพ่อแม่เราห่อใส่ใบตองใส่กระติบข้าวไปเอากระติบข้าวไปใช่ไหมเวลาทานหมดหรือไม่หมดก็ใส่กระติบเอาไว้แล้วก็เอากลับบ้านไปใช้ต่อทุกวันนี้ไม่ใช่ภาระเพิ่มขึ้นทั้งขยะก็เช่นกันขยะเปียกขยะรีไซเคิลขยะขวดแก้วอะไรทั้งเยอะแยะไปหมดเพราะอะไรรู้ไหมก็วิธีคิดสร้างสรรค์คิดได้แต่ปลายเหตุมันคิดได้แล้วปลายเหตุเราต้องไปตามแก้ต้องไปตามเก็บต้องไปตามเก็บไม่เก็บก็แย่เลยหลวงพ่อเคยไปจำพรรษาที่วัดอันนี้เล่าเกียรติชีวิตให้ฟังนะจริงๆวัดก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะอยู่ประมาณสักไม่ถึง10 ไร่หลวงพ่อชวนญาติโยมเก็บขยะอยู่เป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์เลยนะอย่างนี้เป็นต้นเก็บขยะพวกถุงพลาสติกบางทีอยู่บนยอดไม้นั่นบางทีเกี่ยวตามต้นไม้ตามอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเหมือนกับเราประดับอะไรถ้าเมืองเหนือก็เลยประดับธงอะไร
มันก็ไม่ใช่เรื่องประดับนะลองดูดิเก็บอยู่ประมาณอาทิตย์นะกว่าจะเรียบร้อยกว่าจะสะอาดตาประมาณ10 ไร่อย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือเรื่องเล่าให้ฟังชีวิตของคนเราเหมือนกันองค์ประกอบมันทุกวันนี้เยอะแยะไปหมดเลยมีคนหนึ่งพูดบอกเหมือนคติสอนใจแล้วนะเพราะว่ารถเวลาชั่วโมงเร่งด่วนหลวงพ่อจริงๆหลวงพ่อใช้รถทุกวันใช้รถทุกวันเวลาเข้าเมืองลูกหลานก็ไปเรียนในเมืองกันแล้วก็อย่างเมืองมหาสารคามเป็นเมืองตักกศิลาเป็นเมืองการศึกษาใช่ไหมเยอะมากขาเข้าขาออกไม่เท่าไหร่อะไรลักษณะอย่างนี้แต่เขายังไม่ได้กลับนะขากลับเราก็ยังไม่ได้เราเห็นขาเข้าเราไปอ่านขาเข้าไปเท่าไหร่ก็กลับเท่านั้นแหละใช่ไหมถ้าพูดถึงตามหลักเมื่อกับชีวิตเราเกิดขึ้นมาผิดบังสมบังเดินสะดุดบังบางทีนั่งยังสะดุดเลยนอนไม่ถูกท่าไม่นอนก็บางทียังเจ็บเลยเอ็นพลิกบังอะไรบังเท้าแพงบังเขาเท้ามันแพง เท้ามันแพงมันไปสะดุดอะไรก็มาดูอย่างนี้เป็นต้นเราพ่อเลยเก็บมาเล่าให้ฟังว่านี่แหละเรามาทำความเข้าใจเถอะแล้วทีนี้รถที่วิ่งอยู่นะแล้วถ้าหมดอายุในการใช้งานหมดอายุเนาะในการใช้งานจอดเป็นขยะอยู่หน้าบ้านเป็นขยะหน้าบ้านมันไม่มีที่จอดที่เก็บนี่มันไม่มีที่เก็บเช็คเช่นนี้เป็นต้นมันไม่ใช่เฉพาะขยะที่มีเป็นถุงพลาสติกอย่างเดียวแล้วก็ไม่ใช่ขวดไม่ใช่อะไรธรรมดามันมากกว่าโอ้โหตรงนี้ป่าช้ารถเลยนะเราเคยได้ยินไหมล่ะเราจะไปมองเห็นแต่ว่าที่วิ่งอยู่ตรงนั้นโอ้โหมีแต่รถสวยๆหรูๆจริงๆมันก็ไม่รู้ว่ามันสวยมันหรูเราก็คนบ้าไปใช่ไหมนะคนบ้าเอารถมันก็คงไม่รู้เรื่องแล้วคนนี้เนาะขี่รถเท่ใช่อะไรลักษณะอย่างแต่สิ่งที่มันไม่เท่มันไม่หล่อคือจิตใจเราไม่หล่อไม่หล่อล้อมให้จิตใจตัวเองเป็นคนดีไงหล่อก็ไม่ดีหล่ออยู่แต่ไม่ดีหล่ออยู่แต่ไม่เท่หล่อแต่หน้าตาบางทีประมาณหน้าตาก็เหมือนกันเขาก็ไม่รู้ว่าเขาหล่อหรอกแต่หมายถึงว่าความรู้สึกของบุคคลคนนี้บอกว่าตรงนี้เหมือนกับผีเป็นต้นน้อยคนจะเจอผีใช่ไหมแต่เราเห็นในทีวีมันก็จินตนาการมันคิดว่าผีเคยเห็นผีในทีวีเคยเห็นฤาษีในทีวีอะไรลักษณะสื่อมันทุกวันเนี่ยเป็นอย่างนั้นก็มีความรู้สึกอย่างนั้นคิดอย่างนั้นไม่ใช่จินตนาการแต่เห็นหนึ่งโอ้ฤาษีอันนี้พระอันนี้สมณะเครื่องแบบของนักบวชนักพจน์แล้วทีนี้อันนี้ชุดข้าราชการตำรวจข้าราชการทหารข้าราชการที่ทำงานทั่วๆไปพนักงานเจ้าหน้าที่อะไรลักษณะอย่างยกตัวอย่างธนาคารเนี่ยก็สีนี้ธนาคารนั้นก็สีนู่นอะไรลักษณะแม้แต่ของใช้มันก็เป็นสัญลักษณ์บอกว่าทำงานที่ไหนใส่เครื่องแบบอะไรเครื่องแบบเมื่อกี้ที่หลวงพ่อบอกว่าเราไปเห็นซากรถป่าช้ารถเลยหลวงพ่อเคยอยู่ที่อยุธยาที่สระบุรีนะอันนั้นก็เหมือนกันสุสานเนี่ยเป็นต้นสุสานเต็มไปหมดก็คนตายเยอะเนี่ยใช่ไหมไปทำแต่ละทีแถวชลบุรีก็เช่นกันป่าช้าก็คนมีเงินคนมีทรัพย์สินเงินทองไปเก็บซากเก็บศพพ่อแม่เอาไว้บางทีก็ไว้รวมกันทำได้จนนั่นเนาะถ้าไปชลบุรีหลวงพ่อไปนั่งอยู่สุสานบ่อยเลยบางทีก็ไปปรากฏ
อะไรลักษณะอย่างสุสานทางชลบุรีสุสานทางเมืองแปดริ้วอะไรนั่นแม้แต่ตามวัดที่นี่เต็มไปหมดเกะกะละลานไปหมดเลยเกะกะไปหมดถึงเวลาจะก่อสร้างต้องมาย้ายต้องมานู่นมานี่อะไรลักษณะนี้จริงๆเขาบอกว่าตายแล้วเนี่ยเหลือกระดูกไม่เท่าไหร่เหลือแต่กระดูกเผาเสร็จแล้วแม้แต่ไปฝังมันก็เช่นกันอย่างอื่นก็ย่อยสลายไปกระดูกย่อยช้าหน่อยก็มันเปรียบเทียบเหมือนขยะขยะบางชนิดก็ย่อยสลายรณรงค์กันเอาถุงผ้าไปตลาดเอาตะกร้าไปตลาดอะไรซะนะก็รณรงค์แต่ทีนี้หลวงพ่อพูดอย่างเงี้ยที่ว่าคนเรานะคนผลิตออกมาผลิตสินค้าออกมาจะเป็นอายุพันปีก็ยังไม่ย่อยสลายเลยซะนะก็คิดออกมาแบบหนากี่เซนกี่เปอร์เซ็นต์อะไรถุงใหญ่ถุงน้อยมีทั้งนั้นเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดขณะที่มันเต็มไปหมดแล้วทีนี้ภาระทีนี้คนเก็บอย่างเมืองมหาสารคามทั้งเมืองไปทิ้งโน่นห่างจากตัวเมืองไปประมาณสัก10 กว่าโลอย่างนี้เป็นต้นที่ทิ้งขยะเราไปดูปลายทางบ้างต้นทางยังแค่นี้นะวันหนึ่งเนี่ยขยะไม่รู้กี่ชิ้นนะเมื่อก่อนคิดไม่ออกทุกวันนี้เป็นสัจธรรมแล้วทั้งรถทั้งอะไรไปหมดหมดอายุในการใช้งานแต่คนเราเนี่ยทีนี้คนที่สร้างอนุสาวรีย์เอาไว้สร้างตรงนี้ไปให้ดูไปให้อนุชนรุ่นหลังน้องพ่อเคยไปเวียดนามเนาะเคยไปดูผู้นำสร้างอนุสาวรีย์แม้แต่เมืองมหาสารคามก็เช่นกันคนก่อสร้างคนที่ก่อตั้งบ้านเริ่มตั้งบ้านเริ่มจากตรงไหนไปตรงไหนเลยสินะเมืองมหาสารคามเริ่มก่อตั้งเมื่อปี2408นะนานไหมล่ะถ้าพูดถึงก่อนหลวงพ่อเกิดก็เกือบ100 ปีก่อนหลวงพ่อเกิดเกือบ100 ปีอย่างนี้เป็นต้นถ้าพูดถึงมาทิ้งไปมันไม่อยู่ในความทรงจำเมื่อก่อนตำราเรียนก็เช่นกันลบราฆ่าฟันกันเองยุทธหัตถีเป็นต้นหลวงพ่อเคยไปที่อำเภอดอนเจดีย์ยุทธหัตถีอะไรนั่นนะก็ไปนั่งดูเนาะสร้างเอาไว้อย่างนี้เป็นต้นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงตามหลักมันเป็นเกตชีวิตใช่ไหมหรือชีวประวัติอย่างนี้ก็ได้หรืออย่างยกตัวอย่างง่ายๆที่สร้างวีรกรรมเอาไว้นะก็สร้างเอาไว้เราไปอ่านชื่นชมรักษาบ้านรักษาอาณาเขตแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็เช่นกันทีนี้สัตว์เดรัจฉานนี่มันก็เขาเรียกว่าอาณาเขตของเขาอาณาเขตเราต้องมาทำความเข้าใจแล้วอาณาเขตทำไมเขาปกป้องอาณาเขตของเขาต้องคนที่มีพละมีกำลังถ้าพูดถึงตามเป็นคนเป็นมนุษย์สัตว์ก็เช่นกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่แล้วก็เขาก็อาศัยพึ่งพาผู้นำเหมือนกันนะคนที่แข็งแรงกว่าขณะที่เราเห็นนั่นแหละทีนี้เราเห็นแล้วทีนี้ว่าโอ้ตัวที่พิการก็มีพิการแข้งขาบางตัวสัตว์บางตัวนี่มีขา3 ขาเลยซ้ำไปอะไรลักษณะ3 ขาถ้าสมบูรณ์ก็ยังดีอยู่แต่นี่บางทีพิการขาพิการโน่นพิการนี่ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละอยู่ด้วยกันแต่ถ้าขาดความเมตตาทีนี้คนเรานี่นะถ้าขาดความเมตตาเท่านั้นจะได้อยู่ร่วมโลกกันไหมนี่ก็ไม่ได้อยู่ร่วมโลกเดียวกันถ้าเราคิดอ่านแต่สิ่งที่สวยๆงามๆ
ถ้าไปเจอของที่ไม่งามบ้างในความรู้สึกของเราบอกถึงว่าทำไมถนัด ถนัดจะแต่งกายข้างนอกเนี่ยอย่างไปงานศพอย่างนี้เป็นต้นแต่งตัวไปต้องนอนกว่าจะได้ไปแสดงลูกหลานก็เช่นกันไปแต่งตัวเป็นตุ๊กตาขึ้นมาเพื่อจะไปกิจกรรมที่โรงเรียนใช้เวลานานแต่แสดงเนี่ยนานไหมไม่นานเท่าไหร่แต่เราไปนั่งดูถึงความรู้สึกที่โอ้ถ้าไปงานศพถ้าฟ้อนหน้าศพอะไรสักไว้อะไรส่งดวงวิญญาณอะไรสักเราไปคิดดูไปนั่งดูหลวงพ่อถึงบางทีหลายๆครั้งถ้าไม่จำเป็นก็คนนั่งดูให้จบถ้าจะดูก็กว่าจะแต่งตัวนั่งรออยู่นั่นแหละนานกว่านั่งรอไปแสดงอะไรสักนะหลวงพ่อเล่าเปรียบเทียบให้ฟังกันนะก็ได้ถ้าเปรียบเทียบว่าแสดงออกก็ประมาณ3 ท่า 3 ทำนองอะไรสักนั้นเวลาแต่งมันใช้เวลาพอสมควรอย่างนี้มันก็แต่งตัวไปรับปริญญาเต็มไปหมดอย่างนี้เป็นต้นแล้วทีนี้ถ้าเรามาคิดว่าถ้าถอดออกแล้วเขาบอกว่าหน้าตาก็อย่างนั้นแหละอันนี้มันคือปกปิดไงทีนี้มันปกปิดมันไม่ใช่ธรรมชาติเวลาเป็นธรรมชาติขอเป็นธรรมชาติบ้างอย่างนี้เป็นต้นมีส่วนตัวบ้างมีกิจกรรมรวมบ้างอะไรก็เป็นลักษณะเมื่อก่อนเคยรณรงค์ใช่ไหมถ้าไปทางสายเดียวกันก็ไปด้วยกันจะได้ไม่เปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างนี้รณรงค์เกือบทุกอย่างถ้าย้อนยุคกลับไปทีนี้สมัยเราเดินเราเปลืองแรงไหมไปแล้วก็หายเหนื่อยเหมือนกันได้ออกกำลังด้วยอะไรนะทุกวันนี้ต้องมีสวนสุขภาพต้องมีโน่นมีนี่ไปออกกำลังหลวงพ่อว่า หลวงพ่อว่าเมื่อก่อนในพ่อแม่เราออกกำลังทั้งวันนะออกกำลังทั้งวันอย่างยกตัวอย่างทำไร่ไถนาเกินกว่ากำลังแล้วเลยจริงๆก็แข็งแรงเพราะได้ไม่ได้ดูนิ่งเฉยไงขับเคลื่อนขยับอยู่เรื่อยเลยซะนั้นมันก็ลงตัวตรงที่ว่ายืนเดินนั่งนอนก็ดีเลยก็ดีก้มๆเงยๆก็ดีเมื่อก่อนนี่ก้มๆเงยๆดำนาทำโน่นทำนี่ทุกวันนี้เครื่องจักรเครื่องยนต์นี่ทิ้งไปนี่พูดเดียวเลยหยอดไปเป็นแถวไปหยอดลงหลุมบ้างอะไรบ้างแม้แต่เครื่องดำนาก็ยังมีนะอย่างนี้เครื่องใช้ทุกอย่างก็เหมือนกันแม้แต่ทีวีเครื่องไฟฟ้านี่ก็เช่นกันถ้าลืมกดมีเหมือนกันนะยายใส่บาตรประจำจะไปตักข้าวมาใส่บาตรลืมกดเพราะมันอัตโนมัติแม้กระทั่งทุกวันเนี่ยรีโมทเห็นไหมรีโมทอยู่ห่างกันประมาณเท่านี้ก็กดเปลี่ยนช่องได้เลยแล้วทีนี้เรามาดูกำลังของเราถ้าสมมติว่าไปออกกำลังเลยทั้งนั่งกินบอกอาหารว่างไม่รู้ว่างตอนไหนมันไม่ได้เดินไปเดินมาไม่ได้นั่นนะบางทีว่าก้มหน้าก้มตาอยู่นั่นก้มอยู่กับโทรศัพท์ทุกอย่างมันจะเป็นผ่านไปนะสังเกตนะก็อย่างยกตัวอย่างโทรเลขก็เป็นตำนานไปแล้ววิทยุทีวีแล้วก็เตรียมการไว้เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างน้องพ่อฟังเขาให้ข้อมูลมาเหมือนกับโทรศัพท์ใช้แล้วก็ทิ้งต่อไปไม่ต้องมีซ่อมอะไรลักษณะมันเป็นประโยชน์เกื้อกูลมันก็เป็นประโยชน์นั่นแหละ
เป็นประโยชน์ถ้าใช้เป็นถ้าใช้ไม่เป็นก็ไม่ได้ประโยชน์จากมันเลยขับเคลื่อนลองสตาร์ททีเลยมันกินไหมน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นต้นหลวงพ่อถึงว่าบางทีนะคนเราก็คิดสนุกนะคิดสนุกเขาบอกอะไรละถ้าเป็นอย่างก็3 ขวด100วิ่งไปซื้อใช้มอเตอร์ไซค์ไปซื้ออยู่หน้าบ้านมีขายอยู่บ้านมีขาย3 ขวด110 บาทไม่เอาไปซื้อ3 ขวด100อะไรลักษณะอย่างนี้ถ้าเดินไปซื้ออยู่หน้าบ้านก็คงไม่ต่างกันหรอกหลวงพ่อว่าคงไม่ต่างกันอย่างนี้เป็นต้นวิธีคิดวิธีการกระทำก็เหมือนกันนะถ้าไม่มีการวางแผนในชีวิตทีนี้ยุ่งเลยถ้าหลวงพ่อไม่วางแผนโดยที่บริหารจัดการอยู่ในองค์กรย่อมๆอย่างนี้เสร็จเลยจอดแน่ๆอย่างนี้เป็นต้นเรามาทำความเข้าใจได้ไหมล่ะว่าเราปรับเราจูนไปตามนั้นให้มันได้เราต้องทำความเข้าใจถ้าเราไม่ทำความเข้าใจก็โอ้โหจบเลยทีนี้จบเลยเพราะว่ามูลค่าในการใช้จ่ายเขาเรียกว่าค่าในการใช้จ่ายค่าของเงินบางทีเราไปนู่นนะไหมไปซื้อของไม่ใช่ราคาเดิมนะไม่ใช่ราคาเดิมเพิ่มขึ้นแล้วแหละอย่างนี้เป็นต้นบางทีประกาศว่าค่าการเงินเดือนจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจะขึ้นแต่จะไปขึ้นนู่นอีกนานเดือนหน้า2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยแต่เราซื้อของแพงแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นแล้วมาทำความเข้าใจนะบางทีว่าบางคนก็ผลกระทบจากโควิดก็ใช่อยู่ขณะที่ไม่มีโควิดก็มันก็บิดจะหลุดบิดจะขาดอยู่แล้วไงมันไม่ลงตัวตั้งแต่ต้นแล้วทีนี้มาเจอวิกฤตนะมันก็ใช่อยู่มีผลกระทบแต่ถ้าเราวางแผนดีทีนี้วางแผนเป็นมันก็ไม่ค่อยกระทบนะมันจะไม่ค่อยกระทบแต่ถ้าเรามีอยู่ตั้งแต่ต้นคือเราไม่มีไงเราไม่มีบังเอิญมาโหเสร็จเลยมีคนหลายคนมานั่งปรับทุกข์กับหลวงพ่อไปออกรถมาก็อ่านเกมถูกแล้วแหละเก็บหอมรอมริบมาไปดาวน์รถมาเจอสถานการณ์โควิดเท่านั้นแหละงานไม่มีหมดเลยรถก็จอดไปท่านนะรอบริษัทมาเอาอะไรลักษณะอย่างนี้หลวงพ่อถึงว่าคนอย่างนี้จะไปบอกว่าประเภทอย่างนี้ไปบอกว่าจะไปซ้ำเติมมันก็ไม่ใช่นะแล้วใครคาดข้างหน้าไปเป็นบ้างนะในเมื่อสถานการณ์โควิดไม่มีเงินไปจ่ายอะไรสักนั้นก็ต่อรองคุยกันอยู่บ้างคุยไปคุยมามันก็ไม่มีให้ไม่รู้ทำยังไงไม่มีอย่างนี้แล้วก็ต้องบอกว่าระวังไว้ก่อนดีกว่าไหมล่ะกันไว้ก่อนก็เรามีน้อยก็เหมือนหลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟังว่าเราทำอะไรแล้วต้องการกำไรใช่ไหมแต่เรายืมมาลงทุนแต่บางผลกำไรแต่บางคนยังมีทุนอยู่บ้างแต่ถ้าทางศีลทางธรรมทางธรรมะทีนี้มีกายกับใจไม่ต้องลงทุนนะไม่มีสักบาทสักเบี้ยก็ได้คนจนก็ทำได้คนรวยก็ทำได้ทำจิตทำใจให้เกิดสติปัญญาให้ธรรมะเกิดขึ้นแก้ไขปัญหาชีวิตอะไรนั่นสิบรรเทาได้แต่บางคนไม่บรรเทาไม่เข้าใจเรื่องธรรมะแล้วก็เลยดิ้นเลยทีดิ้นสุดๆเลยดิ้นสุดเวียงเลยดิ้นสุดเวียงยิ่งดิ้นก็ยิ่งจังยิ่งดิ้นก็ยิ่งแย่อยู่เฉยๆดีกว่าอยู่เฉยๆก็แย่จะก้าวไปข้างหน้าก็แย่ถอยไปข้างหลังก็แย่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ยุ่งไปหมดเลยนี่แหละ
มันไม่มีมาแต่ต้นทีนี้ก็บังเอิญทีนี้เมื่อก่อนนี่จะมีครอบครัวเนาะก็พ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่จัดสรรให้ทุกวันนี้ไม่รู้ไปเจอกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไปเจอกันสร้างแต่มันไม่พร้อมไงความพร้อมไม่มีไม่ได้เตรียมการพังต่างคนต่างก็ใช้ลมเขาบอกว่าการที่มีชีวิตอยู่ถ้ามันขาดปัจจัยสี่ถ้ามันขาดแคลนแล้วก็ช่างมันขาดนี่นะมันจะมีอุปสรรคปัญหานะหาเงินเข้าบ้านไม่ได้มันลองดูดิวันก่อนหลวงพ่อดูชีวิตแต่งงานเขาคงเตรียมการไว้ก่อนเพราะเคยอาจจะอยู่ด้วยกันมาแล้วใช่ไหมก็คุ้นเคยแต่งงานจัดงานแต่งงานบอกว่าไม่ขออะไรหรอกขอจากสามีขอให้เมียคนเก็บเงินบริหารจัดการเรื่องเงินแล้วก็ฮือฮาไปอย่างเงี้ยฮือฮาไปจริงๆก็ใช้ด้วยกันนั่นแหละใช้ด้วยกันหลวงพ่อถึงบอกว่าการที่อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่กันได้ไหมความบกพร่องของแต่ละคนมันก็ย่อมจะมีมันไม่ได้สมบูรณ์แต่ทั้งหมดมันไม่ได้ดีทั้งหมดหรอกไม่ใช่มันก็ต้องมีพร่องบ้างโดยปกติอุปนิสัยก็เหมือนกันนิสัยก็เหมือนกันนิสัยก็เหมือนกันคงจะต่างกันบางคนก็เคยโดนเอาเข้าใจตั้งแต่เด็กไงเลี้ยงมายังกับไข่ในหินอะไรอย่างเงี้ยแตะไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นขณะที่แตะไม่ได้มันไม่ใช่แล้วแหละมันต้องลุยแล้วแหละเขาบอกว่ามันหมดยุคกัดก้อนเกลือกินนะกัดก้อนเกลือตอนนี้มันก็ไม่น่าจะเป็นก้อนแล้วมั้งก็มีคงจะมีอยู่บ้างแต่ไม่ถึงว่าอันนั้นคือเปรียบเทียบเปรียบเปรยไงเราทำความเข้าใจไหมนะอย่างวันนี้อาทิตย์นี้จะผ่านไปเดือนนี้จะผ่านไปเตรียมการอะไรไว้บ้างกันอะไรไว้บ้างไม่ให้มันเกิดนี่สิ่งที่เลวร้ายเคาะหามยามร้ายไม่ต้องเกิดขึ้นเรากันไว้ก่อนเรารู้ว่าจะมีปัญหาก็รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาก็อย่าไปก้าวเข้าไปทีขวดเหล้ามันเดินมาหาเราเมื่อไหร่แล้วยาบ้ามันก็ยึบเข้ามาหาเราเมื่อไหร่แล้วไม่ใช่หลวงพ่อฟังในข่าวนะอยู่ที่มหาสารคามอำเภอใดอำเภอหนึ่งนะอายุก็มากแล้วนะไปยืมเงินนอกระบบมาซื้อยาบ้าเขาจับได้เช่นนี้เป็นต้นโอ้โหต้องยืมเงินนอกระบบเลยนะมาซื้อยาบ้าแล้วเพราะว่ามันเป็นทาสมันแล้วแหละมันเป็นทาสมันถึงขั้นขนาดว่าต้องไปยืมเงินนอกระบบมันหิวมันหิวจะบอกว่ามันหิวมันเสพมันติดแล้วไงเรื่องจริงไม่ใช่เองในยายนะแปลกมากแต่ทุกวันหลวงพ่อว่ามันไม่แปลกหรอกสำหรับคนคิดอย่างนั้นก็ไม่แปลกมันง่ายนี่อย่างหลวงพ่อเดินบิณฑบาตในตลาดที่ตลาดก็เช่นกันนามบัตรปรึกษาเรื่องการเงินเยอะแยะไปหมดหลวงพ่อถึงว่าไม่รู้อนุมัติภายใน6 นาทีไม่ต้องมีใครค้ำไม่ต้องอะไรทั้งเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดอยู่บนเสาไฟฟ้านะก็มีโฆษณาในทีวีก็มีเอามามันง่ายหลวงพ่อถึงได้ถามมาจริงๆว่าไปยืมเงินเขา1,000 บาทเขาให้มาเท่าไหร่ให้มา600ไงให้มาแต่เขามีเงินเขาใช้เงินไปทำงานนะเนาะได้มา600นะแต่ต้องลงมายืมเงินเขา1,000 บาทนะแล้วส่งวันละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่แล้วสินะทุกข์ไหมเนี่ยมันก็ทุกข์แน่ๆเหมือนกับหลวงพ่อถ้าไม่ทำคุณงามความดีจะใช้หนี้ข้าวน้ำหมดไหมใช้หนี้แผ่นดินจบได้ไหมหรือใช้หนี้คนที่ให้บางคนให้ทุกวันไปบิณฑบาตเป็นต้นมันจะใช้หนี้หมดไหมเนี่ยหลวงพ่อคำนึงเหมือนกันนะใช้หนี้หมดไหมเนี่ย
ถ้าเขาเข้าใจมันก็ดีไปเราเข้าใจรู้เขารู้เรามันก็ยังดีนะถ้าไม่รู้เขารู้เราอย่างน้อยๆเราก็อย่าไปลืมบุญคุณเลยไปลืมบุญคุณคนให้เลยของเล็กของน้อยบางทีของบางสิ่งบางอย่างมีค่าทางด้านจิตใจไงมีคุณค่าทางด้านจิตใจแต่เราลืมไปหรือเปล่าเราลืมไปไหมเราเห็นประโยชน์เกื้อกูลไหมเราเห็นสิ่งเหล่านี้ชัดเจนไหมถ้าเราไม่เห็นเราก็มัวแต่ได้ไปยืมไม่ได้โกรธซะอีกอะไรลักษณะอย่างนี้มันก็เลยไปนั่นไปนอกระบบมีจำนองจำนำมีนู่นมีนี่มีขายฝากขายเยอะแยะไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดเลยหลวงพ่อยังฟังอยู่ว่าจะให้คนต่างชาติครอบครองที่ดินมันก็มีอยู่แล้วแหละแต่ข้อสำคัญที่สุดหมายถึงว่าเขาขอคัดค้านไม่ให้ผ่านในเรื่องนั้นหลวงพ่อว่ามันเกี่ยวกับชีวิตทั้งนั้นแหละมันเกี่ยวกับชีวิตแล้วเนาะหลวงพ่อมันไปพูดเรื่องการเมืองนะต้องเข้าใจนะมันเกี่ยวกับชีวิตคนทุกวันนี้หลายๆคนอันนี้เรื่องจริงนะทำนาตัวเองอยู่แต่มันเป็นนาคนอื่นนะเป็นคนอื่นชื่อคนอื่นครอบครองแล้วไงแต่เรายังทำกินอยู่เพราะบางคนก็มีมากเขาคงไม่มีเวลาไปทำแต่เขาจะเอาคืนเมื่อไหร่ก็ใช่ก็จังอนุญาตให้เจ้าของเดิมทำอยู่นะจะได้ค่าเช่าบ้างจะได้ค่านั้นมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรเหมือนก็ให้ดูแลให้รักษาเหมือนกับให้คนรักษาบ้านถ้าปล่อยไว้มันก็โทรมใช่ไหมอยู่ให้หน่อยเถอะอย่างนี้เป็นต้นเคยเจอบ่อยไหมยกตัวอย่างในคอนโดตรงนั้นตรงนี้เวลาเรื่องบ้านเช่าหอพักเวลาไปโอ้โหขยะเกลื่อนเลยอย่างนี้เป็นต้นก็คนมันไม่เรียบร้อยตั้งแต่ต้นใช่ไหมแล้วทีนี้ค่าเช่าก็ไม่มีค่าหอพักก็ไม่มีอะไรลักษณะมันขาดไปซะทั้งหมดเลยมันขาดจริงๆหลวงพ่อบอกฝากว่าวิธีคิดทีนี้แล้วทีนี้มันสมองมันฟั่นเฟือนไงมันก็เข้าใจกันยากมันก็สื่อกันยากเหมือนกันนะฟั่นเฟือนแค้นนิดหน่อยเท่านั้นไม่รู้ฝังใจขนาดไหนไปเผาบ้านคนอื่นอะไรลักษณะโกรธเกลียดให้คนข้างบ้านแล้วกฎหมายวางเพลิงหนักไหมล่ะมีทุกวันนี้ทำลายกันนะประเภทพวกคลั่งพวกอะไรคลั่งยาบ้านะบางคนก็ขอให้กำจัดให้มันสิ้นซากหน่อยเถอะแล้วมันจะสิ้นซากไหมล่ะตราบใดยังมีคนเสพอยู่ตราบใดยังมีคนซื้ออยู่ไงคนบริการคนใช้บริการอยู่สิ่งเหล่านั้นก็อยู่ได้ไง มันอยู่ได้ไปเรื่อยๆไงแต่มันดีไหมล่ะระบบการกู้เช่นกันมีหลายระบบอย่างที่หลวงพ่อบอกหนักไหมล่ะถ้า1,000 บาทเนี่ยเขาให้เขาตัวเงินเราได้แค่600ก็เหมือนกับโฆษณานี่แหละโฆษณาที่หลวงพ่อพูดบ่อยๆว่าสดดอกเบี้ยต่ำสดเลยบางทีอย่างยกตัวอย่างมอเตอร์ไซค์มี900ก็ออกได้แล้วบางทีไม่มีทำสัญญาต่อเลยยืมไปใช้แต่ส่งมากหน่อยถ้าดาวสูงก็ส่งน้อยหน่อยลักษณะมันก็เป็นอยู่ลักษณะมันก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะที่สุดของมันรถตามเต้นมาถึงเยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้มือไหนนะบอกมือสองมีคนหนึ่งพูดคำๆแล้วเขาขายนะเขาขายรองเท้ามือสองอย่างนี้มันก็มีไปหมดนั่นแหละหลวงพ่อเคยไปตลาดนู้นทางตลาดโรงเกลือทางเมืองอรัญญประเทศเขาไปขนจากโน่นมาขนมาขายในส่วนหนึ่งนะในประเทศอันนี้เขาก็ไปขนมาของหลุดจำนำของหนุนของนี่มีเยอะแยะไปหมด
ถ้าพูดเรื่องของหลุดจำนำคงมีทุกหัวละแห่งนะอย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วทีนี้นั่นแหละมันเป็นลักษณะพยายามที่จะปีนขึ้นไปสูงแล้วมันล่วงลงมาต่ำบางทีก็ตกมาเคยขึ้นไปสูงแล้วตกมาต่ำสุดเลยในชีวิตตกอับเลยเป็นต้นก็มีทั้งเยอะแยะไปหมดเลยบางทีเมื่อก่อนมีชื่อเราก็ชื่นชมช่วงหลังมันนู่นอยู่ศูนย์คนชราที่พักคนชราอย่างนี้เป็นต้นก็มีหลายชีวิตด้วยกัน ดำรงชีวิตผิดพลาดไหมบางคนมันก็ไม่อยากจะผิดพลาดหรอกใช่ไหมแต่มันพังไปแล้วไงมันพังไปแล้วเช็คเช่นนี้เป็นต้นแน่นอนที่สุดนะหลวงพ่อว่าผิดพลาดแล้วแหละตอนที่มีชื่อเสียงไม่ต้องไปบอกให้ไปท่องหรืออะไรให้พรเงินไหลนองทองไหลมาไม่ต้องไปพูดมันมีมาอยู่แต่ที่นี่มันมีมาเราลืมไปหรือเปล่าเราไม่ได้เก็บไงมีมาเท่าไหร่ก็ใช้ไปมันตั้งนั้นมีมาไม่ได้เก็บที่สุดของมันหยุดชะงักทีนี้ที่เก็บเอาไว้ใช้มันไม่เข้าแล้วทีนี้มันไม่มาแล้วไม่มีอะไรค้างดาวค้างฟ้าบ้างชื่อเสียงนี่เป็นต้นชื่อเสียงอย่างยกตัวอย่างดาราเป็นต้นฝ่ายบันเทิงเป็นต้นมันจะค้างฟ้าไหมล่ะก็พูดเอาเองนะมันไม่ได้ค้างฟ้าหรอกแต่ขณะที่เรากำลังรุ่งอยู่เนี่ยเราเคยเก็บไหมล่ะเขาถึงบอกว่าเขาไปสัมภาษณ์หลวงพ่อในแง่คิดตั้งวงมา10 กว่าปี6 ปีแรกพอได้หลังจากนั้นป่าเขาเกือบ10 ปีแล้วนี่ไม่งอกไม่เงยเลยที่เก็บไว้ก็มาใช้ไปมาหมดอย่างนี้เป็นต้นเดินเดี่ยวดีกว่าประมาณลักษณะอย่างนี้เดินเดี่ยวไม่ต้องตั้งคณะมันก็ต้องรับผิดชอบเยอะไงเหมือนกับคนในครอบครัวใช่ไหมครอบครัวใหญ่มีประชากรในครอบครัวเยอะมีหลายคนหลายชีวิตด้วยกันแล้วทีนี้รายรับมันไม่ค่อยมีหลวงพ่อเคยเจอนะเคยนั่งคุยสนทนาเรื่องนี้บางทีเขาเรียกว่ารถหรูใช่ไหมนั่งรถหรูอย่างเดียวแต่ไม่มีเงินเติมน้ำมันไปต่อไม่ได้ไม่มีเงินเติมน้ำมันไปก็ไม่ถึงอะไรลักษณะก็อยู่ทุกวันเนี่ยหลวงพ่อเลยได้แง่คิดกับสิ่งเหล่านี้ทุกวันนี้เยอะนะเคยได้ยินไหมล่ะเวลามีลูกมีเต้ากำลังน่ารักมีลูกมีหลานกำลังน่ารักเดี๋ยวออกรถมาจะพาไปเที่ยวไปมาไม่ได้ไปเพราะมันมีค่าน้ำมันไปดาวรถพอมีดาวมาเอามาขี่เอามาใช้แต่เวลาจะไปเที่ยวทีก็ลองดูถ้าสมมุติว่ารายรับเราประมาณ 30,000ประมาณเนาะประมาณ 30,000คนที่มีหลักแต่ละเดือนนะไม่ใช่ปีหนึ่งนะถ้าปีหนึ่ง30,000ก็ยุ่ง แล้วมีโอกาสได้ไปเที่ยวไหมบางทีพ่อไหนจะพาหนูไปเที่ยวแต่ลูกหลานรู้เดียงสาไหมล่ะรู้ไหมล่ะว่าทำไมมันไม่ได้ไปแม้แต่แวดวงทางสงฆ์ก็เหมือนกันนะก็น่าเห็นใจท่านนะบางทีจะไปทีเราก็บอกไปกันเถอะไม่ใช่หรอกไม่ใช่เรื่องสนุกเลยเที่ยวรถไปแต่มันสะดวกไหมมันก็สะดวกไงมันก็คล่องตัวมันก็สะดวกแต่ค่าใช้จ่ายนี่ค่าใช้จ่ายยุ่งไหมอย่างยกตัวอย่างเราพอไปงานสังคมมีคนตายอยู่โน่นคนที่คุ้นเคยนะเคยอุปถัมภ์ค้ำชูมาถ้าพูดถึงว่าไปงานหลวงพ่อไป
ไปงานอย่างยกตัวอย่างน้องพ่อไปงานแค่ประมาณอำเภอวาปีปทุมประมาณ40 โลนะไปกลับก็80ไปทุกวันจนสิ้นสุดงานจนจบขบวนการคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นถ้าอ่านเกมไม่ถูกอ่านไม่ถูกก็คิดว่าเป็นเรื่องสนุกมันก็ไม่ใช่แล้วใกล้ไปบ่อยมันก็เปลืองไปไกลก็ยิ่งหนักมันถึงมันถึงไม่ไปไม่ถึงกันไงไปไม่ถึงทำไมไม่มาถ้าคนมีหนี้อยู่เดิมเลยเอดอะไรทีนี้คนมีหนี้มีสินอยู่เดิมนะไปใช้ก็กระทบอย่างที่หลวงพ่อเกิดว่า30,000จะพาลูกไปเที่ยวสมมติว่าอยู่ที่ถิ่นที่ราบสูงสมมติว่าอยู่มหาสารคามจะไปเที่ยวนู่นบางคนเกิดมาไม่เคยเห็นทะเลก็อยากไปเที่ยวทะเลเมืองมหาสารคามภูเขาไม่มีดอยไม่มีจะไปเที่ยวถ้ำเที่ยวภูเขาเมืองท่องเที่ยวเลยไปที่สถานที่แล้วถ้าพูดถึงตามหลักระยะทางนี่5,000พอไหมล่ะ5,000พอไหมถ้าสมมติว่าเดือนนั่นแหละมี30,000ก็บุดบิดสิ้นเดือนก็ไม่พอจ่ายอยู่แล้วถ้าไปก็กระทบพ่อทำไมไม่เห็นพาผมไปเที่ยวเลยบางทีลูกสาวนะหน้าตาบองแววหน้าตาน่ารักใช่ไหมบางทีก็หลานไม่เห็นพ่อพาไปเที่ยวเลยไม่เห็นแม่พาไปเที่ยวเลยอย่างนี้เป็นต้นมันใช่มาตั้งแต่เริ่มต้นนะอย่างหลวงพ่อเกิดขึ้นมาหลวงพ่อก็เห็นผ้าอ้อมได้ยินรู้ผ้าอ้อมอย่างนี้รู้ทุกวันนี้ลองดูไปตามห้างตามนู่นตามนี่เยอะแยะไปหมดมีอะไรรู้ไหมเมื่อก่อนนี้ลูกจะเกิดก็หลวงพ่อเกิดมาก่อนก็ยอมมีตาคนนั้นจะคลอดลูกคนนี้จะมีลูกมีนะเขาไม่ได้เตรียมอะไรมากนะไม่ได้เตรียมอะไรมากของเล่นก็ตามป่าตามอะไรอย่างนี้แต่ทุกวันนี้ลองดูดิเตรียมแพมเพิร์สมีแพมเพิร์สแม้กระทั่งคนเฒ่าคนแก่มีครบไปหมดเลยเมื่อก่อนนี้จิตถ้าพูดถึงตามหลักถ้าหลวงพ่อยังไม่รู้เลยนะคำว่าผ้าอนามัยก็เห็นชาวบ้านก็เห็นก็อยู่กันอะไรลักษณะอย่างนี้เขาถึงได้ไปเล่นตลกอยู่ไงบางทีอย่างเงี้ยไม่มีเงินซื้ออาจจะไม่มีของขายไงตอนนั้นใช่ไหมหลวงพ่อเนี่ยเกิดขึ้นมาบ้านพื้นที่มันก็กว้างนะหัวบ้านท้ายบ้านได้ยินข่าวในหมู่บ้านเขาขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเราก็ชอบเนาะชอบเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวทีก็ต้องไปขายผลิตภัณฑ์ผลิตแต่ผลนี่เกษตรอย่างนี้เป็นต้นอาศัยไปกับคนนั้นคนนี้บางทีคนอื่นไปขายนั่นแหละสมมติว่าเอาข้าวเปลือกไปขายหรือเอาเมื่อก่อนมันปอนะเป็นปอเป็นมันเป็นอะไรไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยไหมอะไรแล้วสักนะก็เลยไปช่วยเขาแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเราไปช่วยเขาแต่เวลาถึงโน่นเราก็ไม่นั่นแหละก็เห็นบางคนก็ซื้อข้าวกลับมาไปขายข้าวซื้อข้าวกลับมาซื้อข้าวนะ ทุกวันนี่นะทำนาแต่ซื้อข้าวกินเลยไม่ดูมันก็เป็นลักษณะอย่างนั้นลักษณะอย่างนั้นบางคนก็กินทิ้งๆกว้างๆไงทีนี้คนเรากินทิ้งๆกว้างๆเยอะนะกินไม่ถึงครึ่งแต่ทิ้งมากกว่าอะไรลักษณะอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะทำไมเป็นอย่างนี้ก็คงไม่รู้จักปริมาณในการบริโภคอะไรลักษณะอย่างนี้แล้วถ้าเราไปนั่งโต๊ะกินนะนั่งโต๊ะทานนั่งที่หรูๆนะมูลค่ามันเพิ่มขึ้นไหมล่ะเขาถึงมีเรื่องโอ้โหคนกินเหล้ายังทะเลาะกันมีแต่คนนั้นจ่ายคนนั้นจ่ายเจ้าของบ้านไม่จ่ายก็ถูกอยู่บ้างใช้สถานที่หลอกคนอื่นมา
เหล้าจะไปซื้อเหล้าอ้าวไม่เห็นเหล้าไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมีเลยสิ่งที่จะมาเป๊กไม่มีเลยยังไม่มียังไม่ได้ไปซื้อล่วงไปล่วงมาไม่มีเงินบอกไม่มีเงินให้แกออกก่อนได้ไหมนะ คนอื่นมาสมทบอีกทีหนึ่งก็ทีนี้ทำทีล่วงนี่นะไม่มีเงินมาออกกันทีนี้ออกกัน เจ้าของบ้านตกลงก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ออกอะไรแล้วไม่ได้จ่ายแต่เปลืองสถานที่ เหมือนกับความโลภ ของคนบางคนถ้าเปรียบเทียบให้ฟังว่าเด็กไปหาอะไรมาก็ได้นะหาปลาอย่างนี้ได้ปลามาแบ่งกันไม่เป็นไปด้วยกัน3 คนไปเจอตาอินกับตานาทีนี้ตาอินกับตานาเขาจึงมีเรื่องเล่าให้ฟังไงแบ่งปลาให้ลูกให้หลานให้รุ่นลูกรุ่นหลานตาอินกับตานาเขาถึงบอกว่าน่าอย่างอื่นคาบไปแล้วนะตาอินว่าไงคนแบ่งหน้าคนแบ่งเอาเทลงเสร็จแล้วก็อันนี้ของพ่อนะพ่อแล้วพ่ออีกก็เป็นตัวที่2แล้วอีกแล้วอีกพ่อก็3 ตัวแล้วอันนี้ของเธอนะอันนี้ของเองนะอย่างได้คนละตัวมาอีกรอบหนึ่งเอาอันนี้ของพ่อนะอันนี้ตัวนี้ของพ่อนะเพราะตกลงกันไว้ก่อนแบ่งนะไหมต้องมีส่วนแบ่งบ้างอะไรลักษณะมารอบ2อันนี้ของตัวนี้ของพ่อนะเป็นตัวที่4แล้วเป็นตัวที่4แล้วได้ปลา4 ตัวแล้ว อันนี้ของพ่อแล้วพ่ออีกเป็นตัวที่5แล้วอีกแล้วอีกพ่อเป็น6 ตัวแล้วคนที่ไปหาเพิ่งได้2 ตัว คนละ2 ตัวอย่างนี้เป็นต้นนะก็ดูอย่างนี้ถึงจะเป็นเรื่องจริงไม่จริงก็ช่างแต่เจอคนอย่างนี้ความโลภก็น่าจะเอามาคิดได้นะว่าวิธีคิดถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคนที่ได้มากตอนนั้นต่อไปก็คงไม่ได้กินอีกแล้วล่ะเขาไม่ครบแล้วอะไรลักษณะใช่ไหมล่ะเขาไม่ครบแล้วคงได้กินทีเดียวนั่นนะโลภมากได้กินทีเดียวอย่าได้กินมากได้กินเท่าจอมก้อยเขาว่า ได้จอมก้อยอยากกินน้อยอยากกินน้อยได้กินเท่านิ้วโป้งอะไรเขาเทียบให้ฟังเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเหมือนกันนะควรเก็บเอามาทบทวนเหมือนกันนะอย่างรถอย่างยานพาหนะลองดูทีเสียน้อยเสียยากไม่อยากจะเสียเอาเข้าจริงๆเวลามันโอ้โหพังพินาศเลย ต้องไปออกคันใหม่เปลืองไปอีกไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้นไงอันนี้คือมันก็เป็นคติสอนใจนะหลวงพ่อชอบนะชอบอย่างนี้ที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังก็เล่าเกียรติชีวิตให้ฟังนะอย่างยกตัวอย่างหลวงพ่อฟังก่อนอะไรก็อย่างจะเป็นลิเกเป็นอะไรก็ช่างเป็นอะไรก็ช่างลิเกลาวลิเกโคราชลิเกไหนแต่ก็ช่างถ้ามันมีคติแทรกอยู่ตรงนั้นเราก็เก็บมาคิดโอ้เป็นอย่างนี้เหมือนกับหลวงพ่อได้แง่คิดจากเพลงลูกทุ่งได้จริงๆนะได้จริงๆอยากจะไปเห็นหน้าเลยซ้ำไปถ้ามีค่ารถเหมือนกับทุกวันคงตามไปดูแล้วอย่างนี้เจกเช่นนี้เป็นต้นแล้วไม่เห็นแค่นั้นเห็นคนแต่งโดยเขียนออกมาอย่างไงแต่บางคนก็เขียนเองร้องเองบางคนก็อาศัยคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นเราก็ต้องทำความเข้าใจอย่างโน่นอาจารย์ธงชัยที่วัดป่าโนนเพชรอัตชีวิตหลวงพ่อได้หลายอย่างแล้วก็แต่งให้อาศัยคนอื่นร้องพออีกคนหนึ่งแต่งคนหนึ่งร้องอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าของเกียรติชีวิตอะไรสักนะหลายสิ่งหลายอย่างก็เอื้อต่อกันทีนี้เอื้อต่อกันเอื้อขนาดไหนถ้าคิดว่าถ้าหลวงพ่อคิดว่ามันไม่คุ้มเลยที่มาแต่งให้ถ้าคิดอย่างนั้นก็คงไม่ได้คบกันใช่ไหมหลวงพ่อจริงๆหลวงพ่อจะได้ให้มากกว่าได้ซ้ำไปลักษณะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือความจริงนะความจริงหลวงพ่อไม่อธิบายชัดเจนยิ่งกว่านั้นมันเอื้อต่อกันเกิดขึ้นมาร่วมโลกเดียวกันเจอกันพบกันมันก็เป็นญาติเป็นพี่น้องกันได้เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นพ่อเป็นแม่เป็นหลายสิ่งเนี่ยเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ได้อะไรสักอย่างนี้เราต้องทำความเข้าใจนะคนเกิดก่อนคนมีอายุอยู่ก่อน
เป็นแบบอย่างคนทีหลังไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้น แม้กระทั่งบางทีหลวงพ่อไม่ใช่บางทีก็ตลอดมาหลวงพ่อสั่งน้ำอะไรนั่นกิจการเรื่องน้ำไม่ใช่ของพระอาจารย์ธงชัยนะเป็นของน้องของญาติพี่น้องเลยซ้ำหลวงพ่อก็ไม่ให้ส่งเลยซ้ำไปหลวงพ่อไม่ให้ส่งเวลาไปก็ใส่รถมาบางทีรถไป2 คันเช็คเช่นนี้เป็นต้นหนุนกันได้ช่วยกันได้จากใจถ้าเราเทมาจากใจจริงๆนี่มันก็เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่จะน้อยก็มีคุณค่าทางด้านจิตใจถ้ามีจิตใจมีน้ำใจมากก็มีคุณค่าน้อยก็มีคุณค่าบางสิ่งบางอย่างเขาถึงตีเป็นราคาเป็นมูลค่าเป็นราคาของเงินไม่ได้ไงบางสิ่งบางอย่างอย่างนี้เป็นต้นวันนี้หลวงพ่อว่าพอสมควรแล้วนะวันนี้หลวงพ่อลาไปก่อนนะมีความสุขกันทุกท่านทุกคนอย่าอิจฉาตาร้อนกันนะทบทวนชีวิตตัวเองให้ดีสาธุสาธุสาธุ